อีนางนาเนาะខ្ញុំសុំស្មាអ្វីគុណព្រះពុទ្ធសុំស្មាងនេះសុំស្មាអ្វីគុណព្រះធម្មសុំស្មាអ្វីនងណាសុំស្មានអូសុំស្មានគុណព្រះសង្ឃនេះរំថិតអស់អង្គក្នុងលោកលោកាស្មានเจ้าอาวาสมหานิงนางนម្ចាស់វុតម្ចាស់វាសុំស្មានយាយសុំស្មាវើយវើយតាលោកភយាយវើយនាយកងើយគ្រូបាអាចារ្យណាទាំងប្រុសទាំងស្រីនេះសុំស្មានគ្រូតាសុំស្មាអ្វីគុណគ្រូយាយថ្ងៃទី6ទៅ10ហើយនៃប្រុសស្រីវើយគិថាថ្ងៃគ្រូនៅគ្រូនៅបាទលោកមហាសុំស្មាទាំងអស់រិលគ្នាបាទណគ្រូម៉ែណអូណគ្រូអូគ្រូតាទាំងគ្រូយាយប្រុសស្រីដែលបានមកទាំងអង្គណាគ្រប់គ្នានេះគុណមណាយគុណឪពុកអើយបាទលោកមហាសុំស្មានៅបាទស្មាលោកគ្រូគ្រប់អង្គស្មាបារមីចាស់វុឌ្ឍលោកគ្រូដែលបានឡាយសុទ្ធក្នុងថ្ងៃនេះបាទស្មានអូបរមគ្រូទីពទេវតាដែលអោយវិឆាសិល្បៈវឌ្ឍនធម្មនវបតខឹងយើងទុកនៅលោកផែនដីស្មាវើយว่าគុណគ្រូដែលមានទានបរមីថ្ងៃនេះថ្ងៃទី6ទៅ10ហើយប្រុសស្រីលោកមហាកន្ទ្រឹមសុរិយឆៃសស្បៃថងនឹងសុំស្មាងបាទលោកមហាសុំស្មាបាទស្មានพรามหลวงนะพรามใดๆที่มีอยู่ในเมืองไทยในรั้วรอบครอบเมืองสยามในรั้วรอบครอบจักรวาลทั้งโลกมนุษย์แม่เอาเอ้ยเตียงโลกบาเตียงโลกบาดานมนาบาทสมสมาพรามหลวงพรามใดๆที่มีในประเทศไทยที่ได้เป็นผู้อัญเชิญถวยเทพเทวาวันนี้ควรก็ดีไม่ควรก็ดียายะกรรมสามมโนกรรมสี่วจีกรรมสามกรรมใดในพิธีที่พรามสุริยชัยได้ทำวันนี้ว่าขอขมาควรก็ดีไม่ควรก็ดีเนอะบัดนี่ขยมสมสมาลูกรุ่นนาหาลูกเสด็จทุกพระองค์เดลบานมือดูแลปฏิสิมยืงอ้อยร่มเย็นนางสมานโอ้ยบรมครู
ดนตรีปีพาดลูกมหาตาเอเซยฮะแต่เมียนเตียนบอระไม่เตียงอ้อเตียงลายฮะขยมมันบานเฮาชะมอกเกจีฮะโอ้ยสกุลชะมอกเกจีบ่สันแต่เมียนเตียนาข้างบอระไม่ขยมสมกราบสมาสมบารไม่นานอบวงสวงตีบติวดาตาสระตาเสรนอบูดจังนอกระนองสระกระดลนี่เฮยในตาเยยบัดลูกมหาสมาเปรียมติงอ่อมัดรัวรอบครบจักรวาลสมสมาครูบาอาจารย์ไงเนี่ยไงครูกรุบบรมครูติงอ่อเนาะบาดบานกล่าวชมกระเจียมันบานกล่าวชมกระเจียบาดไงเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตในเมืองคือแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตในเมืองนครวัดนครธมปราสาทตาปรุมพนมกุเลนกุนทั่วเทพกุนองค์เจกกุนองค์จอมเดนเอาคุณแม่กรอนเป็นบ้านจื้อหยาลูกมหาเต่าทั่วกำพิธีกนองเวียงสลายเข้มรินนิติดพองว่าสมสมาเวยอ่องชัยวรมันนอลูกเอาทมแนสถิตเนาลือพนมกุเลนติดพองในบ้านเต่าเฉลยฉลองเนาลือพนมกุเลนแม่เอาเวยสิวลึงมาเปิ่นปรำรวยสิวลึงแตรตรึงตึกเวโหเนาลือพนมนาน้องโอ้ลูกอังพญาเนี่ยคือเรื่อยใบเปิ้นชะนำปรำเปิ้นชะนำเดลประดำสันทัดเนาลือประสาทมายนหาเดลเอาเว้ยโกนบ้านสมบารมยาลูกมหาเนี่ยคือเรื่อยนะพรำปิลเวงติดพองเนื้อบานลูกพญาเนี่ยเครื่อยแดนลูกบานตะสมบารมัยหรือประสาทบายนพรำเปิ่นชะนำนอพญาเนี่ยเครื่อยแซลวิลโลพรำปิลละตระกูลแดลบานตะทวกรรมพิธีเนาหนังคำชโนดกระเดละแดลบานทวกรรมพิธีเมืองนอนครพนมเนองเอ๋ยศรีสัตนาถราชนาปูศรีสุโธแม่ประทุมมาจ้าว่าลูกขอเข้ามาขอบุญจงล้นมาช่วยด้วยในวันนี้ด้วยมหาหนิงได้อัญเชิญพ่อพรามมาทำพิธีนิทลายบัดลูกมหาบันสมสมาตั้งออกมัดเลยเนาะเอาเนาะบาดเอานายกกระเดลสมสมาตั้งบัดเฮยเนาะบาดเมียนข้อเตนะสัมภเวสีเนาะเจ้ากรรมในเวรบ่มันเมียนบอลมันเมียนเตียนมันเมียนกุศลบ่สันแต่ปริงมินดัลกุมโจลโมกนองมนทนพิธีกนองไงเน่บ่สันเตรนาเมียนเตียนบารมยาเพราะไสรเวยอ้อยโจลโมขังอ้อยดัลนาลูกมหาสวยบ่สันเตรนาเมียนเตียนบารมัยบาดเมียนบนเมียนกษัลอ้อยโจลโมกนองกรรมพิธีมีจราบอาบถมบ่สันมนดำใสดำมันเมียนส่วนเกี่ยวของอ้อยเนื้อข้างกราวนะแม่เนาะบาดได้อ้อยตะเนื้อข้างกราวบนเตียนเดลสางไม่เอาเอ้ยหนทางบอดสระบอดเสรบอดจังสมัยปีเดิมรวยชนะเมยตรึงเฮิมห่างไอในนางส้มเตียนบอระเมยนางบ้านนาบวงสวงปรับมาโนตาใหญ่เดบานลวงลับดับสังขารหมู่ปีข้างโบราณดวงวิญญาณตาตะโมกตากนีตาสระตาเสรเวยลูกมานางสมสมาทเวกรรมพิธีอันเจิญตีบติวดาบาดลูกมหาบานสมสมาเตียงออกเตียงลายเฮ้ยฉะนั้นก็นั่งชมโจลเธอพิธีบวงสรวงเนาะบาดนิสาธุเนาะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะทัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอหังนาวันธามิอิตะปฏิติตาพุทธทาตโยตัสสะนุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเมอหังวันธามิธุระโตอหังวันธามิทาติโยอหังวันธามิสัพพโสอหังวันธามิอิตะปฏิติตาพุทธทาตโยตัสสะนุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเมอหังวันธามิธุระโตเสลงมาอหังวันธามิทาติโยอหังวันธามิสัพพโสอหังเนวันธามิเสลงมัดให้เร่งเสียงหน่อยอิตะปฏิติตาพุทธทาติโยตัสสะนุภาเวนะสัทธาสุธีพระวันตุเมอหังวันธามิธุระโตอหังวันธามิทาติโยอหังวันธามิสัพพโสหน้าบองชุดสอตัวหน้าเนาะบัดโปรบัดปอยทุกใบตักตัวนั้นเปลี่ยนใบเสรยเนี่ยบัดใบเนี่ยบัดพระเจ้าติวดามันจบใบสีต้นใบสีหลักใบสีเทพพรหมใบอิติปิโสโนโอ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 วิเศษอิเสเสพุทธนางยะเมอิมินาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสเนวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอินะชาลีติประสิทธิลาภาประสันนจิตตาพวันตุเมพุทธังโนประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมนะเมตินะชาลีติประสิทธิลาภาประสันนจิตตังพระวันตุเมขยมสมลึกปริยมาได้ดับดังลือเกษาอันขยมสมกราบบังกรมรำลึกลึกเดาเตียงครูบานอครูมหาตาเอใสครูเพราะครูสระยาเตียงเตียงลายเนอครูดนตรีมโหรีศิลปะนาฏศิลป์ไทยนอครูนาเนบัดสมรำลึกนึกดาวครูสมังจืนครูตูยโมปีปังกูลพนมไงแน่อันจืนครูทมโมปีตึกเอสานครูโปรครูสไรเดลเมียนเอาประมาณบัดอ้อยแต่บายสไรบุญบาดติวดามันเต้นชื่นจ้อไม่เต้นอ้อยบาดสดับขเนียมเสด็งเริงนะภาษาเขมรรับแต่
ออยใบสไลก็ออยตังมัดจะบอลแต่มันออยมาแม่เอ้ยแม่สนับขณียมเสาเด้งรึงนิดดาวตราเอ้ยลูกเลยนะลูกมานิ่งหลังเดิมหมดน้องออยแต่ใบสไลมันออยใบสไลออยปักทูแต่ก็ต้องออยใบสไลติดเจียได้ขี้เนี่ยเนาะเสือกระดลนอตีบติวดาเตียงเตียงลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตนมสศาสตร์นอพนมรุงนี่ประสาทเจเรจุมเดนลือพนมปรำขมองสาธุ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 นอสักเคกาเมจรูเปคิริสิครัตตเตจันตลิเควิมาเนวาทีเปรัตเทนโอจักขเมตรวนะคหะเนเคหะวัตถุมิเกเตนิภูมาเนจยันตุเทวาชยคละวิสเนยถะคันขับพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทาวเมสุนันตุธรรมัสสวัตนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวัตนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวัตนกาโลอายัมปทันตาเอาแม่เฮาโมเลยข้างคลังเบ้จืนติวดาโมตาสระตาเสรเรนาเดเมนบันเดเตียนกับโมเว้ยมาเยอะนะจงบังเกิดเปิดโลกนะจงบังเกิดเปิดทวารนะจงบังเกิดเปิดบาดาลเพื่อมารับของบวงสรวงในวัดบ้านกระโดนในวันนี้ด้วยเถิดเอาแม่เฮาโมเว้ตั้งเจ็ดอธิษฐานอัญเชิญถวยเทพเทวาใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่มีอยู่ในถิ่นรั้วรอบครอบจักรวาลเอามาเยอะนายจังกระบือก็เสลิงคลังเด็ดสนมเตออัญเชิญตีบเทวดาเจ้าเหยเนื้อบัตรเอาจุดธูปไปที่ของบวงสรวงแค่ดอกเดียวนะครับใครก็ได้ที่ใส่ชุดสีขาวครับช่วยจุดแล้วก็เกะข
ของบวงสรวงวันนี้เทวดาท่านลงแล้วนะครับ จุดในของไหว้ครับทานละ1 ดอกพอใครที่ใส่ชุดขาวมาช่วยกันเนาะบัดจุดแค่ดอกเดียวที่ตะกร้านะครับนี่กุนอยกุนอกุนอยกุนนากุนเมียงเมียเปรียงปรึมริยลิมนากนองปรีปรึกษาได้พระอังเมียนฤทธิ์สันทิษสันทานเนาเอนาบ้านบโหบาบ้านโมประสาเอาเฮาแม่โมเว้ยโมโหโมประสาเนอตาตะโมกตากนีตาสระตาเสรบาตาบอดจ้าเดนนูจำตะซอเตรก็โมโหโมประสาเนอแต่ทำมันปรับแม่เฮาพองโมเอ้ยนนมุดนักกอเองเนอแม่เนอบาดนี่กุนอยาติบติวดาบัสันเตลิสเลงลูกมหาลิสเลงตาลิสเลงใหญ่บ้านโมโหปันโมปริสาวานาสงูนเอ้ยโมเว้ยเฮาพ่อแม่โมเว้ยขังเล็กขังเกิดนะมันจะเกิดแต่เนื้อตากับชะมออุ้ยนะหน่วยตาเดินเนื้อตามประเจได้บาดตาตะโมกตากนี่ตั้งเอาเฮ้ยแต่กระทำมันปรับเนาะเบอร์บานปรับเฮ้ยก็โหมุภาษาบรณาเมียนบนเมียนเตียนบรไม่ก็โมเว้ยนะโมโหโมภาษานั่งไงเนี่ยเมียนกบาลจุกเมียนนุ่มเนกเกกอันซ้ำเมียนเสาปูดเมียนเตรียมไว้พรมไอ้ของที่ห่อไว้ก็แกะอย่างละนิดเลยเนอะเจกกระบอกเต็กกระกระหูต้องสมองก็จะเปียกกอก็ลอกวิ่งเหมือนบานบาดปรับกันพ่อแม่จุยเบาสมอเจกเบากรูดอันนี้เต็กอันนุ่มเต็กบาดพวงก็จ่อยเกิดพองเนี่ยขนมหางเกิดนะโมจุยขี้เนี่ยบ้านเตียนบ้านบนบารมีบ้านโมโหบ้านโมประสางไงเนี่ยเมียนตั้งสระโทเมียนตั้งนอเบียเมียนตั้งเสซับเมียนตั้ง6 ซับตรีมรับนอลูกติ้วดาโมโหปันโมประสานบ้านส้มปัวส้มจีนางบ้านส้มเตียนบอระเมยนาพระคุณอันขยมเอาแม่เฮาแม่โมเว้ยนะลูกมหามันสกุลชิมอเตโมโหโมประสานไงเนี่ยนางบ้านส้มปัวส้มจีก็ได้ไงละอ๋อแสก็ไงยิ่งละอ๋อเนาะบ้านปัวบ้านจีกรุบกรุบขึ้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในเมืองสยามองค์เอ๋ยพระแก้วมรกตจงช่วยมาน้อยแคล้วคลาดองค์พระสยามเทวาธิราชจงมาช่วยคุ้มภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในเมืองสยามเนอเอาเฮาแม่มาเโมเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด่นเมืองไทยเมืองสยามนะแม่ในรั้วรอบครบจักรวาลทั้งโลกมนุษย์โลกบาดาลลงมาเสวยกระยาหารเพื่อของอำนวยอวยพรใช่ให้วัดกระโดนทำพิธีบวงสรวงแล้วใส่ให้สมปรารถนาวานาสงูนเอ้ยแม่เฮาแม่โมเอ้ยโมโหโมประสาเมียนโอยคลากกับปรับเกิดพร้องบาดแรงเกิดมันเด้งพิซาเขมรเกิดเกิดมันเด้งพิซาไทยเมียนนุ่มเนกเจกอันซ้อมเนาะแม่เมียนโอยคลากกับปรับเกิดพร้องโมโหโมประสาเนื้อแม่เด้อบัดปักใน1 พานให้ปักแค่ดอกเดียวนะครับที่เหลือดึงออกมาไว้ตรงกลางนะช่วยดูหน่อยถ้ามันมีเกินถ้ามีเกินเอาออกเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอาหารทิพย์อาหารมงคลที่เราจะแจกจ่ายหลังจากพิธีเสร็จห้ามปักเกิน1 ดอกเนอะบัดปักแค่ดอกเดียวที่เหลือก็มาปักตรงกลางเลยแม่อ้อยดะบันกนาเลยอ้อยตะมุยพอบานดะบันกนาเมื่อกี้ปักเคยเองก็ไม่ต้องปักซ้ำแต่เองโฮมเองภาษาไปเป็นพิษ
ว่าของที่เป็นมงคลให้ปักแค่ดอกเดียวครับถ้าเห็นเขาปักแล้วไม่ต้องปักบบมาปักบานกนาเลยเตะแม่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตในกระนองอธิษฐานแล้วมาปักตรงกลางเลยครับอธิษฐานแล้วมาปักตรงกลางใช่ถูกต้องเขาปักแล้วไม่ต้องปักอีกนะครับไม่ต้องปักซ้ำเดี๋ยวอาหารเป็นพิษอาหารทิพย์เป็นพิษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแดนสถิตในกระนองโลกเป็นได้เพราะไรเว้ยนอนจื่นโมว่าโอ้ยดอลเล่เอาเดินตัวขมุกเนอกันลองครูตัวบัดสาธุว่ามันเล็กสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเรากันลองโลกแผ่นใดโจรหมู่ข้างอ้อยดอลลูกมหาสวัยโอ้ยคุ้มประดำแต่ตามตึกสันทึกกลุ่มพญาตามขยลโจรหมู่ข้างอ้อยดอลบ้านโมปริษาลูกมหาโมโมโหโมประสาเนื้อแม่เฮาพอโมเนื้อน้องสมทรงเอ๋ยปรับตาปรับใยตาสระตาเสรยังกับมันเด้งตะเกิดชื่อหมอทายางนะโมเอ๋ยตาสระกระดลนะหนูเฮ้ยตาวัดตาวาตาสระตาเสรตาตะโมกตากนีประภูมิเจ้าที่ต่างมัดไปขึ้นโมโหโมภาษาแต่กระทำมันปรับแต่จะกัจะกีลโกนเจ้าบาดจะเปี้ยชังวะกีก็อ้อยได้หมดนี้ให้เพิ่มพูนสินกรุบเกลียสาธุหมดนี้อย่าไปพูดว่าหมดสินเดี๋ยวไม่มีอะไรเหลือแม้ไปข้างหน้าโอเคแค่นี้จะเป็นครูครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสถิตในกระนองโลกแผ่นใดเพราะไรเวยบ้านโมโหบ้านโมประสานุ่มเนกเจกอันซ้ำเงี้ยเนี่ยเมียนเตรียมรับทุกเฮยราเอาแม่เฮาแม่โมเอ้ยโมโหโมประสาเนี่ยอันนั้นเลยกี่ปักเฮยไม่ตะปะตีมปักกันนาแค่แน่แม่ไม่ปะปีเนื้อปะตะมุยพอแม่โมแค่แน่แม่กันมันเด้งภาษาแม่ปรับเกิดพองบาดปักแค่แน่เลยแม่ปักแค่แน่เลยอันที่มี2 ดอกเอาออกเอาไว้ดอกเดียวพอนอบาเตใบสไลมันโอยแต่ของไหวเอาพอระบาโฮพอระบาภาษาโอยมาทูบมุยพอแต่ที่ทูบที่เป็นใบสีนะปักได้อยู่นอมาปักตรงกลางตรงมหาตรงนี้เลยเนาะนอแม่เว้ยอธิษฐานเจิดสมเตียนบารมีบสันแต่ชื่อสมางชื่อสมาชื่อจังกาชื่อจังกวงเมียนจะเปี้ยจังวักนี่เฮยเนยเพราะสไรเอ้ยอ้อยสนอสบายกรุบขณีอ้อยพอดโรคโควิดไม่ครอนติดพองป่วยชีวกก็มาประพัดจงช่วยกำจัดนะโควิดให้หายไปปู่ชีวกก็มาระพัดจงช่วยกำจัดไมครอนให้มันลายไปเคราะห์วันขอจงเคลื่อนเคราะห์เดือนอย่าได้มีเคราะห์ปีขอจงจางดอกเดียวพ่อแม่บ้านมวยพ่อบ้านขอให้มีหนทางสว่างสวัยจะขอพรขอชัยจากเทพเทวดาฟ้าดินเฮาพองแม่อดก็เฮาพองโมเว้ยนะโมโหโมประสานะบ้านโฮบบ้านประสาเฮ้ยก็สมปัวสมจุยอ้อยอายุเวงกำเฮงเจริญกรวดทางไงก็อ้อยแบกกรวดแขกุมจำกรวดชนะเลยอ้อยปนัยไก่เจนมาลุงมาหาเนาะอ้อยสนอสบายกรุบขณีบ้านสันแต่บ้านโฮบบ้านประสาน้องขยมหนังส้มปัวส้มใจอ่อยเมียนแต่ความสระเพียงปะโกบาโบโหเฮยเนอมนายโมเว้ยน่ะอ่อยโดยเฮยก็ต้องคุยนะแม่เนอตั้งใจอธิษฐานเนาะบัดสมทรงมีทูปประซองไหมทูปประซองกับเลขนี้ไหมหาไม่เจอแต่เอาของลูก
เอามาจุดเลยคนที่ใส่ชุดขาวจุดเลยจุดแล้วปักบัดลงประซองเมื่อบัดตรังគ្នាนางลูกเอาซวงสลมัญเลยบัดแล้วแต่ดวงขนาดนี้ทำไมป้าหากี่อันเนื้อมานายเนื้อแม่เนื้อหรืออ้อยเฮ้ยอ้อยปีอ้อยใบก็อ้อยเต้าหรืออธิษฐานจัดพังแม่บาดอธิษฐานจัดในแม่เนื้อเอาเฮาตีดแม่โมเว้ยโมโหโมภาษานะแต่กระทำมันเฮาเนาะลุงมหาก็มันสกลชะมอเต้บรรลือเสลงให้เมียนเตียนบ่รไม้กระโจลโมตังเอาเฮ้ยบาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตเนานาก็น้องโลกแผ่นใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนสถิตเนาก็น้องสถานนี้ให้ไหนมานายเอ้ยบ่สันเตลือเสลงลูกมหาอ้อยโจลโมข้างอ้อยดอลโมเอ้ยนะโมมหาเฮาเฮ้ยก็โมยดอลบาดสมปัวสมใจสมบารมีอ้อยบางโอนสระกระไดสระกระดลมันสระกระไดสระกระดลอ้อยมีแต่ความเสาะบาดđã cho còi đo lơn bà bô hô hiอายุเวกเพียงเจริญเนื้อแม่กุมเมียนโควิดกุมเมียนไมครอนอีลูกมหามหอยเมียนเตบัดสมปนัยใจเจงโดลต้องมัดให้น้องแม่เนาะปัวจีเดลเมียนนาวากน้องแผ่นใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นาเดลเมียนนาวนาในพระเสี่ยวเมืองพระทรงเมืองศาลหลักเมืองทุกจังหวัดที่มีแล้วไซจะขออัญเชิญท่านมารับของบวงสรวงและขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อพราหมณ์ได้ทำพิธีณกรุงกัวลาลัมเปอร์ปีนังยะโฮบาโรวอเซียนจวงโซเต้าโถสั่งไปเซินไปถูตี้ไปตะตี้ฟังไปโฝเจียวไปโฝเมียวซิกเสียงซื่อเฉิงจุนนี้เฮายินหลีถูวีควายซี่เสียกงสีฟ้าฉายบาดปรับตาใหญ่ขังเจนในน้องมูพองเนาะบาดแต่กระทามันปรับบาดเอากระจกโมเฮยเนาะแม่เสด็จแกนางอันจืนติวดาโจเอาอันเตือนจิดาโจมูตังบัดติวดาบัดเงินกันนังจืนพญาเนี่ยเครียดเจ้าฟองอันนี้จืนติวดาเจ้ามุนเนาะบัดเอาแม่เฮาแม่โมเว้เอามาหาแม่เอาโอ้ยจะขอทูลเชิญน้ององค์พระพรหมมาแม่เฮาเปรี
ปรุมโมเวองค์พระพรหมเนาะท่านลงมายังบ่าสายเอ้ยโมเอ้ยเปรียบปรุงเนอโอ้จะขอทุนเชิญเนาะองค์พระพรหมนาท่านลงมายังบ่าสายจะขอทุนเชิญแม่เฮาโมเว้ยองค์เอ๋ยพระนารายณ์ท่านเสด็จมายังบ่าขวาองค์เอ๋ยพระนารายณ์ท่านเสด็จมายังบ่าขวาเชิญองค์แม่คงคามาเป็นน้ำลายองค์แม่คงคามาเป็นน้ำลายจะขอทุนเชิญองค์พระพายเอ้ยเพียขยลมาเว้ยองค์เอ้ยพระพายมาเป็นลมปากองค์เอ้ยพระพายมาเป็นลมปากจะขอทุนเชิญนะองค์พญานาคเอ้ยเอาโมเว้ยมังพญาเนียเคลื่อนโมเว้ยเอหิสังขังปิโยนาคาสุปันนะนังมายังกายะวาจะขัดสมาอุนารายบรรทมสินอนันตสายินสินทุอาเสียรวาดพญางูราชาแห่งเจ้าบาดาลเอาโมโวยปู่ศรีสุโธแม่ประทุมมาสายยาน7 สายตระกูลแห่งองค์พญานาคอัญเชิญท่านลงมาเพื่ออำนวยอวยพรชายเอาเฮาโมโวยกราบนิมนต์ท่านมหาสวัยไปโปรยดอกไม้นะครับนายคนใส่ชุดขาวมาถือพานนะพญานาคลงนะครับเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินท่านไว้รอบนะครับมหานิงอยู่ที่ไหนเนาะมาโปรยดอกไม้หน่อยครับตอนนี้อัญเชิญพญานาคเดี๋ยวชุดสุดท้ายจะอัญเชิญลงจริงๆแล้วครับเอหิสังฆางาปิโยนาคาสุปันนะนังมยังกายะวาจะขัดสมาอุโอนารายบรรทมสินอนันตสายินสินทุอาเสียรวาดพญางูราชาแห่งเจ้าบาดาลเอาแม่โมเว้ยบัมพญาเนียเครียเนอโมโหโมประสาเป็นสายสังวานองค์เอ๋ยพญานาคมาเป็นสายสังวานเด้อโมเอหิสังขังปิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกายะวาจะขัดสมาอุนารายบรรทมสินอนันตสายินสินทุอาเสียรวาดพญางูราชาแห่งเจ้าบาดาลเอาโมเอหิเอหิเอหิสังฆังปิโย
โยนาคาสาธุสาธุสาธุองค์เอ๋ยพญานาคมาเป็นสายสังวานจะขอทุนเชิญองค์พระการเอาเปรียกกาลมาเว้ยองค์เอ๋ยพระการมาเป็นกล่องดวงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาขอพรขอใช้ว่าสมปัวสมจีอ้อยเมียนแต่สัจก็ได้โซอ้อยเมียนแต่สัจก็ได้จำรอนมาจุ่มแต่นั่งเปรี้ยอ้อยปะเตี้ยแต่นั่งบนสัจก็ได้เดินสางตรูซอลอ้อยบนอาโหบนฮีระนาจุยบนไงเน่แต่มวยปรึกแสกอ้อยบานบนวิ่งปีระนาจุยบนลูกครูไงเน่มวยบานปีเนอสาธุสาธุสาธุระนาจุยบนนะแต่มวยปรึกแสกอ้อยบานบนวิ่งปีอ้อยบนนาโฮบนฮีไอ้เกิดมหาเศรษฐีเศรษฐีประจันระนาจุยบนปีเบอร์ระนาจุยบนไงเนี่ยปีนะแม่เนอระนาจุยบนปีอ้อยบานบนวิ่งไปไอ้เกิดมหาเศรษฐีอายุวิ่งกำเพงเจริญสาธุเพราะวันละจงเคลื่อนเพราะเดือนยาได้มีเคราะห์ปีขอจงจางขอให้มีหนทางสว่างสวายมือบัดช่วงนี้เทพเทวดาท่านได้ลงมาเสวยกยาหารกระจอกมาโหบโมประสาให้น้อแม่แต่เฮาโหดต้องมัดเลยช่วงกระโหบยุดประสาก็นังกางอ้อยเลี้ยงอัปสราบ้านกัดระบำทวดทวายเมรหรือได้สาธุกรุกิเนียบันโมเวสาธุชุดแรกจะเป็นเทพอัปสราถวายมือนางจำหลักทุกๆประสาทมหาเทวไลยทุกประสาทนบัตชุดที่สองจะอัญจืนพญาเนียเครียจอนเมเนอจำตุกตอนองพญาเนียเครียจอก็บัดภาพนางอัปสราและเทพบุตรเพื่อมาถวายบือด้วยให้แก่ถวยเทพเทวาทั้งหลายในวันนี้เพื่อขอพรขอชัยนบานสมปัวสมจีเอาโมเว
เอามาเว้รายรำเหล่าเทพเทวาโอเทวดาจงมาคุ้มครองรายรำเหล่าเทพเทวาโอเทวดาจงมาคุ้มครองปวงไทยอย่าได้มาต้องช่วยคุ้มครองอ้อยไม่เอาปลอดภัยปวงไทยอย่าได้มาต้องช่วยคุ้มครองอ้อยไม่เอาปลอดภัยโอ้ยบ้านหูบ้านประสาเฮ้ยก็สมกลัวสมจีเนอะอ้อยมีแต่ใส่กระไดโซอ้อยมีแต่ใส่กระไดจำเริญกุดแต่บ้านเจริญอ้อยบ้านประเมินประเสนบัดไงเนี่ยก็อยู่มหาสัง5,000 ปีบ้านมารุมกรรมพิธีกันเอาไงเนี่ยของเนื้อบ้านระนามันโซรเมียนเรื่องเมียนราวก็หมดตั้งจิตอธิษฐานตอนเสร็จพิธีเนาะตั้งจิตอธิษฐานสมตัวสมใจอ้อยเมียพอลบาร์โบโฮฮีเมียนเมียโดยกิจจะเมียนปรับโดยกิจกก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่เองเนาะโมเวนารายบรรทมศิลท่านเคยได้ยินมานานนารายบรรทมศิลท่านเคยได้ยินมานานประวัติที่เคยเล่าขานว่าเป็นตำนานสุริยวรมานประวัติที่เคยเล่าขานว่าเป็นตำนานสุริยวรมานโมเว
อโมบาทเลือกใดสาธุสาธุสาธุสมปัวสมจีบาทศรีสุโธแม่ประทุมมาที่ได้บวงสรวงณคำชะโนดปู่ศรีสุโธแม่ประทุมมาสายยานพญานาคเสร็จสายจักรูลอัญเชิญลงมาเพื่ออำนวยอวยชัยอัญเชิญท่านลงมาเพื่อขอพรขอชัยณบัดนี้ด้วยเถิดหิเอหิสังฆังปิโยนาคาสุบันนะนังมะยังกายะวาจะขัดสมาอูเอาแม่เฮาโมเวยจืนพญานาคจ้อโมเวยองพญาเรียเครียดเดี๋ยวโนลุยประสาทพนมรุงประสาทเจริญจุมพนมลือพนมปรำธรรมองพญานาคเรียเครียดประปิลสายยานสายตระกูลก็จ้อโมเวยนะด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณสถานด้วยมนตราพญานาคราชเชิญองค์พญานาคท่านเสด็จลงมาด้วยเถิดรอบนี้หันหน้าออกนะครับโมนาโมหร้อยอาหาวตีแม่เตียนโมเตโมเวยโมเวยเอหิสังฆังปิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกายะวาจะขัดสมาอุเฮาแม่เฮาโมเวบาดสมปัวสมจีสมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหลายจ่อหมออ้อยปัวอ้อยจีเนอโจลพี่ขังเล็กก็เดินตัวขังเกิดนะแม่เนอเพลงที่สองก็เข้าแถวเลยเนาะบาดเอหิสังขังนาเกวปิโยวานาคาเอาเฮาแม่โมเวยเอหิสังขังนาเกวปิโยวานาคาสุบันนังมะยังกายะวาจะขาดเนสมาอุปกานี่นางนี่ปกาปรวยมะยังกาจะรวมขึ้นเนี่ยยะวาจะขาดเนสมาอุเอาเฮาโมยนารายบรรทมสิ้นแน่อนันตสายินอธิษฐานด้วยตัวเองว่าสิ้นทุกสมเมียสมพลสมปัวสมจีประเมียไว้บอดโอโหฮีเนอโมเวว่าสิ้นทุกแน่อาเซียนว่าพญางูนะราชาแห่งเจ้าเอ๋ยโอบาดาลอาเซียนระวาพญางูราชาแห่งเจ้าเอ๋ยโอบาดาลโมเอยนะองพญาเนี่ยเคลื่อนโมเนเอหิสังฆังปิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกายะวาจะขัดสมาอุนารายบรรทมสินอนันตสายินสินทุอเสียรวาดพญางูราชาแห่งเจ้าบาดาลโมเวบาทขอพรขอชัยขอความเป็นมงคลแด่องค์พญานาคราชจงเปิดประตูทรัพย์เปิดประตูสมบัติให้เงินทองไหลมาเทมาเอาแม่เข้าแถวมาเลยเนอะแม่เดินแถวโจรมาเลยบัดท่านใดเดินทางทิศตะวันตกเนอะโมเวโ
ธิษฐานทำบุญโรงทานงานปริวาสแล้วก็มาคล้องนะแม่เนาะเตะตัวหนังสังบาทสมตัวสมจีอ้อยอายุเวงกับเพลงเจริญเงินทองไหลมาตอบรับถวายแม่ได้เลยแม่นี่ได้เลยได้นางพญานาคบาทมันเดินเทพไทยนาเทิดพริ้งพิไลงามตาเธอเงยกำปนาดนาคปาฏิหาริย์เนยอาสาทิกะไตบาดาลมหัศจรรย์อาสาทิกะไตบาดาลมหัศจรรย์สมนัสพระเกษมสำราญแสนกับกันรื่นรมมาฤดีมาเวยบาทสมพัวสมจีอ้อยเมียแต่ความโซอ้อยเมียแต่ความจำเริญขึ้นแต่บาทเจริญบาทประหมื่นบาทประเสนจะมาเวยบาทเอหิสังขังปิโยนาคาสุปันนะนังมาอย่างทุกคนใส่แมสด้วยนะครับแม่ใส่แมสด้วยมือเว้ยสมบัวสมจีแล้วแม่เนอโอ้ยอายุเวงกับเพลงเจริญสาธุมือเว้ยแม่เนออายุเวงกับเพลงเจริญมือเว้ยไม่ได้หนักสั่งมามือเว้ยบาทสมบัวสมจีเนอทุกคนที่เข้ามาติดแมสด้วยเนอสาธุครับสาธุบาทสมนาคราชมหานาคราชาเอ่ยนาคราชาเทวาชยเตเอ่ยนิรันตรายพรหมจรรย์ปีติอัฏฐายช่วงนาทีโสทิเปิดจะดีมงคลเปิดกระเป๋าด้วยสิริมงคลพรชัยโมเบยสังฆังพิโยนาคาสุปันนะนังมะยังกายะวาจะขัดสมาอุนารายบรรทมสินอนันตสายินสินทุพยางูเปิดสิราชาแห่งเจ้าบาดาลโมเบยบาทสมควรสมจีเด้อบาทเบิกสิบระนามยังกระเป๋าสตางค์ก็เบิก10ตุกเลยเนื้อเมษาทุกโมเวเอาแม่เรื่มทองระนาถวายเฮ้ยเกราะเรื่มระนาถวายเฮ้ยย้อยเกราะเรื่มโมเวเอาเรื่มทองแม่โมเวแม่มันเต้นเลียอาตมาโยมเต้นบานเต้นเลียยังไม่ได้ลาครับตอนเลียสั้นแม่โอ้เว้ยของยังเอาไม่ได้นะยังไม่ได้ลาครับดังจะลองสั่งเลยไหมว่าต้องลาก่อนนะครับในสั่งเลยแม่ใส่ในสั่งนะครับต้องสังเกตสาธุเอาเรื่องพร้อมแม่มาเว้ยน้อมขอพรนาคาปนินทรมหิทธิสัจจาฤทธิ์ที่รงผู้ชงยิ่งใหญ่ทรงโปรดปราณีทรงโปรดปราณีบารมีปกป้อง
โพยพายเดชะพญานาคเกรียงไกรพี่น้องชาวไทยเจริญรุ่งเรืองเอาแม่เรื่อมพังมาเว้ยใหญ่ต่อเลยนายเอาขอเสียงลูกพญานาคหน่อยเลยสไลเกิดเอาเรื่องพังแม่โมเลยโมเวบัดสมตัวสมเกียร์โยเวกับเพลงเจริญเลยบัดเอาแม่เรื่อมพางมาเว้ยใครที่คล้องมาลัยเสร็จแล้วก็รำถวายด้วยเด้อโมเว้ยสมปัวสมจีเปรียมะปอร์โบโฮฮีนะแม่เน้อเฮ้โกนเจ้าเน้อเอาขอเสียงหน่อยจ้าเฮ้ยเจ้เอาคล้องพวงมาลัยเสร็จแล้วก็รำด้วยเนอะปองโอนโกนเจ้าไม่ไหวสระกราวสระกระนองมองปะโอนโกนเจ้าสระกราวสระกระนองมีสัจเทียมเผาพงพงยิงคือไทยเจียมจัดสัจเทียมเผาพงยืนคือไทยเจ็บจัดแจ๊ดำอยู่ชนะมานะกันแจ๊ดำอยู่ชนะมากำมาเนิดกันในรูปโกลนเคลียกัดไปไว้สระเสด็จขเมไทยมวยอายุเวงกำเฮงเจริญนะแม่เนอแม่คอยสาธุไม่คิดเงินละไม่ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินละคิดทองให้ได้ทองได้ดังใจสมปองแม่ปรารถนาว่าขออำนวยอวยชัยให้แม่จงสุขีให้แม่อยู่ดีกินดีนอมงคลโมเวอายุเวกเมกเจริญเลยเอาเรื่อมพ้องวันมันเบี้ยวันพอลมวยสมอ้อยอยู่สำใดอ้อยอยู่อ้อยปัวสมาใดอ้อยเตียงโปรเตียงไสอ้อยเนียนไสเตียงไสอ้อยเนียนสาจาจะได้โศกในวันโมตัวบอลผู้มาได้กุมเมียนถูกแม่เรื่อมพางแม่โมเว้ยเจอเอาระดับพวงอะไรถวายวัดเอาเรื่อมถวายลูกตาโมเว้ยมงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศแม่มงคลจักรวาลทั้ง8 ทิศนาให้เป็นมิ่งมิตรนากำแพงแก้วว่าปีใหม่แล้วให้สุขีมีชัยเลยโมเว้ยเอาขอเสียงลูกพญานาคหน่อยเลยโมเว้ยบันควันยืนนะแม่เงินทองไหลมาที่มาเนาะโชคดีมีชัยเลยคิดเงินละให้ได้เงินละคิด
ทองให้ได้ทองได้ดังใจสมปองแม่ปรารถนาหากว่าแม่นอนหลับขอจงได้เงินหมื่นเอ้ยว่าแม่นอนตื่นขอจงได้เงินแสนเอ้ยว่าแม่นอนตื่นเบิกกระเป๋าแม่ว่าแม่นอนหลับขอจงได้เงินหมื่นเอ้ยว่าแม่นอนตื่นขอจงได้เงินแสนแม่เอ้ยอยู่มาแต่นังเปรียปะเตียแต่นั่งอ่อนลอยจูบแต่สร้างครูสาวอ้อยบนโหบนเฮียเอโมเอาขอเสียงลูกพญานาคหน่อยเร็วเวงก็แมงจานเตียงปล่อยเตียงใส่ว่าเตียงหน้าตาเตียงใหญ่อ้อยเมียนแต่ความโศกโนว่าแม่นอนหลับขอจึงได้เงินหมื่นหากว่าแม่นอนตื่นขอจงได้เงินแสนวันนี้ไม่มาบวงสรวงอย่าได้ขาดได้แคลนให้มีเงินหมื่นเงินแสนได้ดังใจปรารถนาไปแม่อายุเวงก็เฮงเจริญสาธุอายุเวงก็เฮงเจริญนะแม่เน้ออายุเมงก็เมงจราดบ้านพระเมินพระเสนแม่ละออระมูลแม่ไปเมียนแต่ความโศกในบ้านโมรุมบอนกุมเมียนความทุกข์ในบ้านโมรุมบอนความทุกข์ไปเมียนแต่ความโศกไปเมียนแต่ความมาจำเริญเนื้อสาธุอายุเวงก็เมงเจริญเนื้อสมอ้อยยัวอ้อยยัวเน่เอาวิจแม่วิจพระวิจเมียนนะแม่เนอะสาธุอ้อยยัวอ้อยยัวอ้อยผัวซ้ำใดมีลูกเป็นหญิงจงว่าง่ายสอนง่ายหากมีลูกเป็นชายคอยเป็นนายพันนายพลวันนี้ได้มาบวงสรวงไม่อยากได้ยากได้จนวันนี้ได้มาบวงสรวงไม่อยากได้ยากได้จนขอให้สุขล้นหน้าในวันปีใหม่ว่าขออำนวยอวยชัยเอามาเว้ยโชคดีมีชัยนะแม่เด้อโชคดีปีใหม่ครับขอให้รวยขอให้รวยพรุ่งนี้ขอให้ท่านถูกหวยให้ได้เป็นเศรษฐีขอให้อยู่ดีกินดีให้มั่งมีชัยขอให้รวยขอให้รวยเลยเงินทองไหลมาโอเคสาธุต้องเอาหมอไปทำพิธีแล้วเปิดร้านใหม่โอ้ยโรซีเมียนเกิดป่านนั่งเจ็ดปรารถนาไปจุ่มเตะหนังพระไม่เบิกเปิดซิปจะให้ทรัพย์ให้สมบัติให้เงินทองไหลมานอเทมาสุขีนะแม่เด้อมีงานก็อย่าลืมพ่อหมอเด้อให้สุขีมีชัยให้หมดหนี้และเพิ่มพูนสินเด้อโอ้ยน่าหมดหนี้และเพิ่มพูนสินนะแม่เด้อสาธุมาตบรางวัลพ่อหมอขอให้รวยขอให้รวยนะทุกเปิดกระเป๋าหน่อยครับมงคลจากตรวาละทั้ง8ทิศหน้าให้เป็นมิตรหน้ากำแพงแก้วทุกท่านที่มาร่วมบุญหน้าจงคลาดแคล้วทั้งปวงภัยสัพพทุกข์ประโศกประโรคประภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรเปิดกระเป๋าหน่อยเลยวินาศสันติเพราะว่าจงเคลื่อนเพราะเดือนยาได้มีวันนี้มาร่วมบุญขอให้เป็นเศรษฐีขอให้รวยขอให้รวยเลยหมดดีเพิ่มพูนสินเนอขอให้รวยขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีขอให้อยู่ดี
มีดีมงคลชัยว่าขออำนวยอวยพรทุกท่านที่มาทั้งตาและยายทุกท่านที่มาทั้งตาและยายขออำนวยอวยชัยมงคลเลยบัวเป็นคนเก่งนะลูกเลยสมโอยยวงเนอ้อยยัวอ้อยปัวสำใดแน่เตียงโปรเตียงสไรไปเมียนสัจก็ได้โศกในบ้านโมทเวบอนได้คุมเวียนถูกในบ้านโมทเวบอนไม่เมียนถูกไปเมียนแต่ความโศกแต่ความจำเริญเนอสาธุเนอขอให้เป็นคนเก่งนะลูกเป็นหลานที่ดีของตาคุณยายเป็นหลานที่ดีของพ่อคุณแม่ขอให้รวยนะแม่เนอมัดจะเปียกมัดจะมาอย่าเวงกระเบงเจริญนะแม่เนอแม่บักซิบตาพระเมียเบาโมโหฮีเนอเงินทองไหลมาเทมาเนอโมเว้ยเอาขอเสียงลูกพญานาคในเร็วโมเว้ยอธิษฐานนะแม่เด้อโอสาธุแม่เด้อโยเวงกับเวงเจริญเด้อบรรจุกินเรื่อยๆใจเนาะบาสาธุเด้ออ้อยเมียนาแต่ความโศกอ้อยเมียแต่ความจำเริญนะเมียแต่ความโศกอ้อยเมียแต่ความจำเริญกิจตัดอ้อยบานเจริญอ้อยบานประเมินประเสนนะแม่เอ้ยโมเดอบานเมียคอลบอกโอ้ยนะแม่เนอบานจุบเต้นเปรียบเตี้ยเต้นคนเมียนเตระบานระบายนะเมียนบนเมียนเตียนเมียนนักตโรลูกครูนะสระกุกูตระเองสาธุลึกหายแสนลึกเลียหายแสนเลียลึกหายแสนลึกทะเนเลียหายแสนเลียนั่งลงเลยโอเนเตียงอ่างเริลคณีกุมพลิกกันตรึมสบายทองเราสระกูกูเนอนอศิลปะกันตรึมสุริยะชัยสอสบายทองนาจะขอประกาศก้องให้ทั่วไทยจะขอสืบสานวัฒนธรรมกันตรึมนาเอาไว้ให้ลูกหลานไทยได้ชื่นชมสาธุกรุบกินเนียนแม่เน้อบัดสาธุบัดแม่ลึกไก่สาธุกรุบกินเนียบาดแม่เว้ยบรณานังเส้นทำไมรังบุโกนโกปอยอย่างนาก็บุลูกอย่างนาก็กระตรึมสบายทองนุสระกุกปูเตรนแม่เนาะ